ห้ามมันก็นี่ไงแม่บอกว่ามันก็เดินไปเรื่อยๆได้ที่แม่บอกว่ามันเปิดไปไม่เปิด
แล้วกดไม่ปิดอ่ะทำไมกดตรงนี้ไม่ได้กดไลค์ไม่ได้นั่นมันคือตำแหน่งกดไลค์อ่ะเป็นเพราะบางทีถ่ายรูปสวยใช่ไหมเลยกลายเป็นหน้าที่ของสำนักงานตากล้องใช้ส่วนเฉยใช้ส่วนอ่ะต้องเป็นอย่างนั้นส่วนต้องส่วนส่วนหลังเอาเป็นมือถือไปเอาเป็นมือถือถ่ายรูปมันตลกส่วนนั้นถ่ายรูปให้สวยอะไร
แล้วใช่ไหม